เราจะมาถอดรหัสกฎแรงดึงดูดแบบจริงๆจังๆผ่านหนังสือเล่มนี้กันครับเรามาเริ่มกันหนังสือเล่มนี้ครับขึ้นชื่อว่าเป็นการใช้กฎแรงดึงดูดให้เกิดประสิทธิผลสูงที่สุดผมเชื่อว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทุกท่านได้ยินเรื่องของการดึงดูดกฎแรงดึงดูด The Law of Attraction แต่จะมีอยู่เคล็ดลับหนึ่งครับหากท่านสามารถใช้เคล็ดลับนี้ได้การดึงดูดของท่านจะมีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นไปอีกเคล็ดลับนั้นคืออะไรเรามาเริ่มที่ตรงนี้เลยนะครับกฎเหล็กประการเดียวที่จะทำให้ท่านดึงดูดสิ่งที่ปรารถนาผู้เขียนท่านนี้ครับคุณคอนโดจุนเป็นคนอีกคนหนึ่งแล้วกันครับที่อธิบายเรื่องกฎแรงดึงดูดได้ชัดเจนมีเรื่องของ power vs force ด้วยก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันต่อครับผมมีสิ่งสำคัญที่จะมามอบให้กับทุกท่านเคยได้ยินชื่อต้นแปะกล้วยไหมครับนี่คือต้นไม้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสายพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกมีลำต้นที่แข็งแกร่งและมีอายุขัยที่ยืนยาวถึงหลักพันปีและยังคงมีชีวิตมาจนถึงปัจจุบันครับซึ่งบางต้นก็อยู่ในยุคเดียวกับไดโนเสาร์ครับนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมใบแปะก๊วยจึงถูกนำมาวิจัยในด้านการแพทย์และถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายจากงานวิจัยหลากหลายตัวในหลายประเทศนะครับชี้ว่ากลไกหลักของใบแปะก๊วยมีความสามารถในการช่วยบำรุงสมองด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองครับและด้วยความสามารถนี้เองครับจึงทำให้ออกซิเจนและสารอาหารต่างๆไปหล่อเลี้ยงสมองได้มากขึ้นดังนั้นครับทุกท่านสามารถสร้างสมองที่แข็งแรงและมีสุขภาพดีแบบยืนยาวเหมือนต้นแปะก๊วยด้วยเจแปนกิงโกบิโลบาสารสกัดจากใบแปะก๊วยจากประเทศญี่ปุ่นหากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจและอยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมครับสามารถดูได้ที่ www.clarity.asia/librarylearn หรือจะกดลิงก์ข้างล่างก็ได้ครับเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้เพราะหากท่านมีสุขภาพสมองที่ดีชีวิตท่านจะไม่ดีได้อย่างไรจริงไหมครับกฎประการสำคัญในการดึงดูดสิ่งที่ท่านปรารถนาคุณผู้ฟังอาจจะเคยใช้กฎแรงดึงดูดบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ได้รับผลลัพธ์มาผมเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นครับซึ่งสำหรับหนังสือเล่มนี้ผมขอให้ทุกท่านเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้นะครับผมจะเฉลยเลยนะครับเมื่อปรารถนาถึงความสุขของผู้อื่นแรงดึงดูดจะเพิ่มความเร็วอย่างทวีคูณครับนี่คือกฎเหล็กที่เราพูดถึงกันครับเมื่อคุณผู้ฟังใช้กฎแรงดึงดูดนั้นเพื่อผู้อื่นได้แรงดึงดูดจะเพิ่มความเร็วอย่างทวีคูณผลลัพธ์จะเกิดขึ้นเร็วขึ้นนั่นเองอยากได้ไหมครับซึ่งตรงนี้แหละครับน่าสนใจมากคือถ้าอิงตามระบบจิตวิทยามนุษย์มันก็สอดคล้องในเชิงวิทยาศาสตร์เมื่อเราเห็นผู้อื่นมีความสุขหรือเราได้ให้อะไรใครไปสักอย่างโดพามีนสารแห่งความสุขหลายตัวมันก็จะหลั่งเราก็อยากจะทำสิ่งดีๆมากขึ้นไปอีกตรงกันข้ามกับการทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อตัวเองเพียงอย่างเดียวแรงขับเคลื่อนมันจะน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับดังนั้นในอาณาจักรแห่งจิตใต้สำนึกคือดินแดนที่ลึกลับและการเพิ่มพูนหรือการใช้พลังจากจิตใต้สำนึกก็คือใช้แรงปรารถนาที่เป็นธรรมชาติของเราการทำเพื่อผู้อื่นผมจะขออธิบายก่อนนะครับว่าทำไมกฎแรงดึงดูดมันถึงได้ผลหากพูดถึงกฎแรงดึงดูดครับเคล็ดลับหรือกลเม็ดที่สำคัญก็คือการกลับเข้าไปเชื่อมกับภวังค์แล้วก็ดูว่าเราต้องการอะไรคือสิ่งที่เราอยากจะดึงดูดจริงๆและเราก็จินตนาการถึงสิ่งนั้นครั้งแล้วครั้งเล่าเหตุผลที่กฎแรงดึงดูดได้ผลนะครับอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับมันเป็นเพราะเราได้ใช้จิตใต้สำนึกขับเคลื่อนตัวตนของเราครับเพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพง่ายๆลองดูภาพนี้ครับทฤษฎีภูเขาน้ำแข็งของซิกมันฟรอยด์หากผมจะต้องอธิบายโลกของจิตสำนึกมนุษย์ในระดับพื้นฐานผมจะใช้ทฤษฎีของคุณซิกมันฟรอยด์แต่ถ้าหากผมต้องอธิบายเรื่องของจิตใต้สำนึกในระดับแอดวานซ์หรือจิตเหนือสำนึกไปเลยผมจะใช้ทฤษฎีของคาร์ล ยุงนะครับแต่ตรงนี้เพื่อความง่ายเรามาดูภูเขาน้ำแข็งของซิกมันฟรอยด์ครับรูปภูเขาน้ำแข็งของคุณซิกมันฟรอยด์เปรียบเสมือนจิตสำนึกจิตรู้สำนึกและจิตใต้สำนึกของเราครับในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่
เราใช้จิตใต้สำนึกในการขับเคลื่อนตัวเองทั้งการทำอัตโนมัติตื่นเช้ามาสิ่งแรกเราทำอาบน้ำแปรงฟันรู้ตัวอีกทีเราก็แต่งตัวไปทำงานเรียบร้อยแล้วโดยที่เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะระบบอัตโนมัติเหล่านั้นเกิดขึ้นจากการสั่งการของจิตใต้สำนึกในขณะที่จิตรู้สำนึกครับเป็นจิตที่เราคิดวิเคราะห์รู้ตัวซึ่งเราใช้น้อยมากหากเทียบกับจิตใต้สำนึกมันเลยกลายเป็นโมเดลภูเขาน้ำแข็งครับสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เรารู้สึกสิ่งที่เรารู้ตัวมันเป็นเพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้นครับหากเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นและเราไม่รู้ตัวและทุกท่านเห็นภาพครับเมื่อเราจินตนาการถึงกฎแรงดึงดูดคิดถึงสิ่งไหนบ่อยๆมองผลลัพธ์ความสำเร็จสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ทำการพูดเรื่องดีๆให้กับตัวเองบ่อยๆเรากำลังส่งพลังงานบางอย่างไปที่ภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ด้านล่างครับจิตใต้สำนึกดูตัวอย่างง่ายๆครับความเชื่อคุณผู้ฟังในทุกวันนี้ลองสังเกตดูดีๆครับมันมีความเชื่อหลายอย่างมากเลยที่เกิดขึ้นจากการถูกเลี้ยงดูในวัยเด็กจริงไม่จริงครับเพราะอะไรเพราะตอนเด็กๆเราก็จะอยู่กับผู้ปกครองอยู่กับคุณครูคำพูดอะไรที่เราได้รับมาบ่อยๆความเชื่อแบบไหนที่เราเจอบ่อยๆประสบการณ์แบบไหนที่เราถูกพร่ำสอนบ่อยๆในตอนเด็กมันจะส่งผลกับเราในตอนที่เราเป็นผู้ใหญ่เพราะในตอนที่เรายังเป็นเด็กครับภูเขาน้ำแข็งจะยังไม่ได้ถูกแบ่งชั้นบนล่างชัดขนาดนั้นหลายอย่างจะเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราได้เร็วมากในตอนที่เรายังเป็นเด็กแต่เมื่อเราเติบโตขึ้นซึ่งชื่อในทางวิทยาศาสตร์นะครับก็คือ critical faculty barrier คำนี้ผมอยากให้จำมากครับพูดตามผมได้เลย critical faculty barrier เจ้าไม้กั้นเนี่ยแหละครับมันจะเริ่มแข็งแรงขึ้นเมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่จิตรู้สำนึกและจิตใต้สำนึกจะแบ่งชัดเจนมากขึ้นไปเองมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าเมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่จิตรู้สำนึกและจิตใต้สำนึกจึงถูกแบ่งอย่างชัดเจนมากขึ้นไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากก็มาจากทฤษฎีนี้ด้วยมีความเกี่ยวข้องกันนั่นเองและทีนี้ครับพอเราเติบโตขึ้นก็ใช่ว่าเราจะไปเชื่อมกับจิตใต้สำนึกของตัวเองไม่ได้อะไรที่คุณผู้ฟังต้องการบ่อยๆคิดถึงบ่อยๆพูดถึงมันบ่อยๆระวังนะครับมันจะเกิดขึ้นจริงและผมอธิบายไปแล้วครับว่าทำไมกฎแรงดึงดูดมันถึงมักได้ผลหากคุณผู้ฟังเข้าใจโมเดลวิทยาศาสตร์ตัวนี้ต่อไปครับเราวางเรื่องวิทยาศาสตร์ไปก่อนก็ได้ครับเพราะบางทีมันอาจจะดูเข้าใจยากหากผมต้องอธิบายให้ชัดเจนมากที่สุดหากเราจะดึงดูดสิ่งบางอย่างเข้ามาเราก็อยากจะดึงดูดสิ่งดีๆสถานการณ์ดีๆคนดีๆถูกต้องไหมครับกฎง่ายๆครับแต่จะทำง่ายหรือทำยากไม่รู้นะครับพลังงานที่สูงและแข็งแรงจะทำให้คุณได้รับสิ่งที่ดีครับจบครับคุณคอนโดยุนเขาอธิบายไว้แบบนี้ครับพลังงานคือสิ่งที่ประกอบกับทุกอย่างในโลกนี้เป็นพลังงานและพลังงานที่เหมือนกันก็จะมีการดึงดูดกันเองตัวคุณผู้ฟังก็เป็นพลังงานอารมณ์ความคิดความรู้สึกก็เป็นพลังงานผมเลยอยากให้ทุกท่านดูภาพนี้ในหนังสือนะครับผมไม่รู้จะไปหาจากอินเทอร์เน็ตได้หรือเปล่าสภาวะพลังงานของมนุษย์หากแบ่งออกมาให้ชัดที่สุดจะมีอยู่4ประเภทครับ4ประเภทและคุณผู้ฟังลองดูนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ในประเภทไหนคนที่มีพลังงานสูงคือคนที่เป็นคนดีนั่นเองคิดมองโลกในแง่ดีปรารถนาดีกับผู้อื่นมีพลังงานที่สูงแต่ครับหากเขาเป็นคนที่อ่อนแอเขาจะกลายเป็นคนดีแต่ขี้เกรงใจซึ่งก็ยังดีแหละครับแต่ยังดีไม่เต็มที่ในขณะที่คนที่มีพลังงานต่ำจะมองโลกในแง่ร้ายจะพร่ำบ่นแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นเหยื่อหากคนที่มีพลังงานต่ำนี้เป็นคนที่อ่อนแอเขาจะมองโลกในแง่ร้ายและเป็นคนมืดมนผลลัพธ์ก็คือการซึมเศร้าการไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกฝากหนึ่งครับคนที่แข็งแรงครับเป็นคนที่มีเรี่ยวแรงมีความต้องการแต่พลังงานต่ำก็จะเป็นคนที่ขี้โมโหและชอบบังคับ aggressive นั่นเองดุดันในขณะที่คนที่มีพลังงานสูงครับ
มองโลกในแง่ดีเต็มใจแล้วก็ปรารถนาดีกับผู้อื่นและในขณะเดียวกันก็ยังแข็งแรงด้วยแข็งแรงในที่นี้อาจจะเกี่ยวข้องกับโลกกายภาพด้วยนะครับคนประเภทนี้จะมีพลังงานเต็มเปี่ยมคนในช่องนี้แหละครับมักจะดึงดูดโชคดีเข้ามาในชีวิตครับคนดวงดีส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีพลังงานสูงและก็แข็งแรงครับพลังงานเต็มเปี่ยมแถมยังมีกายภาพที่ดีด้วยทีนี้หากพูดถึง4ช่องนี้คุณผู้ฟังอยู่ช่องไหนครับเอาแบบซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับถ้าเรายังพลังงานไม่สูงอาจจะมีช่วงเวลาบางช่วงที่เราพัฒนาตัวเองมองคบหาคนที่มองโลกในแง่ดีแล้วก็เสพสื่อที่พัฒนาความคิดของเราอันนี้พลังงานเราก็จะสูงขึ้นแล้วครับส่วนเรื่องความแข็งแรงและความอ่อนแอหากให้ทำให้ง่ายที่สุดก็คือกายภาพของเราพอเรามีร่างกายแข็งแรงมันจะส่งผลกับมิติด้านอื่นๆในชีวิตด้วยครับดังนั้นหากคุณผู้ฟังปรารถนาที่จะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตจงยกระดับพลังงานให้สูงและทำให้ตัวท่านแข็งแรงเข้าไว้ครับแล้วท่านจะโชคดีเอาล่ะครับเราเลือกต่อจากนี้ได้ครับเราจะมาขยายความเรื่องของพลังเนื่องจากคุณดอยุนได้พูดถึง power vs force นะครับผมเลยอยากจะเอาตรงนี้มาอธิบายด้วยสิ่งหนึ่งที่น่ามหัศจรรย์ก็คือหนังสือเล่มนี้กับตัวผมได้มาเจอกันแล้วเราก็พูดถึงเรื่องของ power vs force เหมือนกันนะครับคุณเลือกได้ว่าจะใช้ชีวิตอยู่กับความรักหรือความหวาดกลัวอันนี้เราจะขยับเข้ามาสู่ในโลกพลังงานมากยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ฟังอยากดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตจริงไม่จริงครับดังนั้นสิ่งที่เป็นแก่นที่สำคัญที่สุดเลยคือพลังงานในตัวท่านครับคุณเลือกได้ครับว่าจะดำเนินชีวิตด้วยการอยู่กับความกลัวกลัวสิ่งนั้นกลัวสิ่งนี้ความขาดแคลนก็เป็นหนึ่งในความกลัวหากชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวเขาก็จะดึงดูดสิ่งที่เขากลัวเข้ามาตรงกันข้ามคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับความรักการมองโลกในแง่ดีการปรารถนาดีกับผู้อื่นชีวิตเขาก็อาจจะยังมีปัญหาแหละครับแต่เขาโฟกัสกับโอกาสมากกว่าสิ่งที่เขาจะดึงดูดเข้ามาก็คือความรักโชคดีมันเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนมุมมองครับทุกท่านอยากได้วิทยาศาสตร์มาแนบอิงใช่ไหมครับผมจะอธิบายถึงทฤษฎีควอนตัมครับการสังเกตอนุภาคของอะตอมอธิบายง่ายๆนะครับอะตอมมี3อนุภาคย่อยก็คือนิวตรอนโปรตอนอิเล็กตรอนจากกลศาสตร์ควอนตัมครับได้ค้นพบสิ่งหนึ่งซึ่งมันมหัศจรรย์มากหากมีคนคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วสังเกตการเจ้าอะตอมสังเกตก็คือมองอย่างนั้นแหละครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเพียงแค่การสังเกตนั้นก็สามารถทำให้อนุภาคย่อยของอะตอมเกิดการเปลี่ยนแปลงได้โดยที่ไม่มีการไปแตะต้องอะไรอะตอมเลยนี่คือหนึ่งในพื้นฐานกลศาสตร์ควอนตัมและทุกท่านครับลองมองไปรอบๆตัวครับทุกอย่างล้วนประกอบขึ้นมาจากอะตอมถูกต้องไหมครับแม้แต่ร่างกายของเราก็ประกอบมาจากอะตอมและอะตอม99%ของมันคือพื้นที่ว่างครับในขณะที่ไม่ถึง 1% คืออนุภาคและพื้นที่ว่างเหล่านั้นของอะตอมล้วนเต็มไปด้วยพลังงานและเมื่อใดก็ตามที่เราไปจดจ่อกับอะตอมพลังงานจะเกิดการเปลี่ยนในชีวิตของคุณผู้ฟังก็เช่นเดียวกันครับอะไรที่ท่านสังเกตใส่ใจมันบ่อยๆมันจะเปลี่ยนผลลัพธ์บางอย่างในชีวิตของท่านและแน่นอนว่าอะไรที่เรายิ่งใส่ใจมันจะยิ่งชัดขึ้นชัดขึ้นเอาล่ะนะครับผมก็เลยอยากจะถามอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้คุณผู้ฟังเลือกที่จะใช้ชีวิตด้วยความรักหรือความกลัวครับท่านเลือกอะไรครับและผมเชื่อว่าคำตอบส่วนใหญ่เรามักจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองครับ
ดังนั้นยังจำประโยคแรกได้ไหมครับคุณผู้ฟังอยากได้พลังงานที่สูงขึ้นให้กับตัวเองซึ่งหนึ่งในวิธีที่เร็วที่สุดก็คือการส่งมอบความปรารถนาที่ดีให้กับผู้อื่นสิ่งนี้จะทำให้พลังงานของท่านสูงขึ้นเหตุผลก็มีอยู่2บริบทแรกเชิงวิทยาศาสตร์มันเชื่อมโยงกับฮอร์โมนของสมองในบริบทเชิงจิตวิญญาณการปรารถนาดีต่อผู้อื่นมันคือการส่งพลังงานบริสุทธิ์ไปให้ผู้อื่นและมันคือการทำในสิ่งที่มันยิ่งใหญ่อย่างหนึ่งเลยนะครับผมเชื่อว่าในหลายความเชื่อหลายคำสอนหลายศาสนาก็ได้กล่าวถึงสิ่งนี้การปรารถนาดีกับผู้อื่นมันก็คือการส่งพลังงานไปให้เขาและพลังงานมันไม่มีการสูญหายครับเมื่อเราส่งไปแล้วเชื่อเถอะครับเราจะได้รับกลับมาต่อไปเวิร์กช็อปครับเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เข้าใจจริงๆเมื่อเราเรียนเราจะรู้เมื่อเราจดเราจะจำแต่ถ้าเราได้ลงมือทำเราจะเข้าใจผมอยากให้คุณผู้ฟังลองทำตามนี้ดูก็ได้ครับเป็นชาเลนจ์เล็กๆน้อยๆแล้วกันลองทำให้ตัวเราเป็นคนที่คอยหวังดีกับทุกคนที่เราพบเห็นแล้วมุมมองชีวิตของเราจะเปลี่ยนครับเริ่มตอนนี้เลยก็ได้ครับผมอยากให้คุณผู้ฟังคิดถึงใครสักคนก็ได้ครับจะหลับตาจะลืมตาก็ได้ครับแล้วลองคิดถึงคนที่คุณอยากจะปรารถนาดีแล้วขอให้คุณนึกภาพคนคนนั้นประสบความสำเร็จดูครับและเพิ่มไปอีกองค์ประกอบหนึ่งความสำเร็จของเขาคุณเองก็เป็นส่วนหนึ่งสำหรับความสำเร็จของเขาด้วยและวันที่เขาประสบความสำเร็จนั้นคุณรู้สึกอย่างไรครับคุณรู้สึกอย่างไรครับอาจจะเป็นคู่รักของท่านลูกของท่านเพื่อนของท่านผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ของท่านใครก็ได้ครับลองนึกภาพวันที่พวกเขามีความสุขดูสิครับและคุณเองก็เป็นส่วนหนึ่งสำหรับความสุขของพวกเขาด้วยแค่คิดก็มีความสุขแล้วจริงไม่จริงครับดังนั้นในแต่ละวันครับลองคิดหรือจินตนาการว่าคนรอบข้างของคุณประสบความสำเร็จและมีความสุขและคุณเองก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งสำหรับความสุขของพวกเขาได้ด้วยแค่คิดครับแค่สังเกตบางอย่างก็จะเกิดการเปลี่ยนจบเฟสที่1ครับย้ำอีกครั้งนะครับกฎเหล็กที่สำคัญที่สุดของหนังสือเล่มนี้ก็คือการใช้กฎแรงดึงดูดโดยปรารถนาดีกับผู้อื่นด้วยใช้กับตัวเองได้ครับซึ่งมันก็เกิดผลลัพธ์และถ้าเราสามารถใช้มันเพื่อคนอื่นได้ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นเร็วแบบคูณร้อยคูณพันเลยทีนี้เรามาดูเฟสที่2ครับเรามาทำเพื่อตัวเองกันบ้างครับ wealth ความมั่งคั่งผมจำได้ว่าผมเคยพูดสิ่งนี้ใน The Secret ที่ผมเองก็ทำ Hypnosis Awaken ไว้นะครับทั้งหมดนี้ก็คือการเข้าถึงกฎแรงดึงดูดโดยการใช้จิตรู้สำนึกแต่ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะเข้าไปถึงระดับจิตใต้สำนึกมันจะต้องมีกระบวนการบางอย่างเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านเข้าภวังค์นะครับและไม่ต้องห่วงครับพวกเราได้ทำกระบวนการเหล่านี้ไว้ใน Premium Content เดี๋ยวพวกเราจะวางลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับคุณผู้ฟังหลายท่านได้เข้าไปสู่กระบวนการแล้วมันเกิดสิ่งมหัศจรรย์ในชีวิตซึ่งเป็นเกียรติมากครับสำหรับผลลัพธ์นั้นเรามาพูดต่อถึงเรื่องของความมั่งคั่งผมชอบสิ่งนี้ที่คนคอนโดยุนเขียนไว้นะครับคุณผู้ฟังว่าเงินคืออะไรครับเงินคืออะไรครับสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนตัวสะท้อนความมั่งคั่งตัวแทนความร่ำรวยอะไรก็ได้ครับไม่มีผิดไม่มีถูกเลยทีนี้หากเรามาพูดในแง่มุมของกฎแรงดึงดูดหากคุณผู้ฟังมองเงินในบริบทนี้นะครับท่านจะมองเงินเปลี่ยนไปเลยเงินคือเครื่องมือในการแลกเปลี่ยนพลังงานครับแลกเปลี่ยนพลังงานประเด็นสำคัญคือสิ่งนี้ครับทุกๆครั้งที่เราใช้เงิน
และรับเงินเข้ามามันมีพลังงานบางอย่างถูกดึงเข้ามาแล้วก็ถูกส่งออกไปตลอดเวลาครับสมมุติคุณผู้ฟังใช้จ่ายกับสิ่งใดก็ตามแล้วส่งมอบความรู้สึกขอบคุณกับเงินนั้นไปด้วยท่านจะกลายเป็นคนที่ดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในขณะที่อีกคนคนหนึ่งทุกๆครั้งที่เขาใช้จ่ายเงินเขาจะพร่ำบ่นเขาจะรู้สึกว่าต้องใช้จ่ายอีกแล้วเหรอเขารู้สึกถึงความขาดแคลนและสิ่งที่เขาดึงดูดขึ้นมาก็คือความขาดแคลนเงินจึงเป็นเครื่องมือในการแลกเปลี่ยนพลังงานและเวลาเรารับเงินมาดูตัวอย่างดีๆนะครับเห็นได้ชัดมากในกรณีศึกษาชีวิตจริงคนที่รับเงินที่สกปรกเงินที่เกิดจากกิจการที่ทุจริตเกิดจากการเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นภายหลังเงินเหล่านั้นจะบั่นทอนทำลายชีวิตของคนคนนั้นเสียเองไม่ช้าก็เร็วแต่อีกคนคนหนึ่งสร้างความร่ำรวยด้วยการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ทำงานยกระดับสถานะให้ตัวเองและผู้อื่นด้วยความสุจริตเงินที่เขาได้รับมาก็จะกลายเป็นสิ่งที่ยกระดับสถานะชีวิตของเขานี่คือกรณีศึกษาที่เราเจอได้ในชีวิตจริงครับเงินจึงเป็นเครื่องมือในการแลกเปลี่ยนพลังงานครับดังนั้นทุกๆครั้งในการใช้จ่ายอย่าลืมดูพลังงานของท่านนะครับและทุกๆครั้งเวลารับเงินเข้ามาอย่าลืมดูพลังงานของเงินเหล่านั้นนะครับว่าเป็นพลังงานแบบไหนโอเคนะครับทีนี้ผมจะมี3ขั้นตอนแล้วกันครับ3ขั้นตอนจากหนังสือเล่มนี้เพื่อที่จะให้คุณผู้ฟังดึงดูดความมั่งคั่งทุกท่านสามารถจะเขียนจะคิดจะพูดออกมาก็ได้ครับสามารถพูดคุยกับผมได้เลย3ขั้นตอนพอครับแล้วท่านจะดึงดูดความมั่งคั่งขั้นตอนที่1อาจจะยากนิดนึงนะครับสำหรับบางท่านก็อาจจะง่ายไปเลยคุณผู้ฟังอยากได้เงินเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ท่านถึงจะบอกว่าท่านรวยครับตัวเลขอะไรผุดขึ้นมาครับเยี่ยมครับผมเชื่อว่าทุกท่านได้คำตอบทุกท่านเก็บตัวเลขจำนวนวันนั้นไว้นะครับขั้นตอนที่2อาจจะยากกว่าขั้นตอนแรกอีกครับเงินจำนวนนั้นที่ท่านต้องการเหตุผลอะไรที่ท่านต้องการเงินเหล่านั้นเหตุผลที่คุณต้องใช้เงินเหล่านั้นคืออะไรและเพราะอะไรมันต้องเป็นจำนวนเท่านี้ด้วยครับวงเล็บครับถ้าคุณตอบไม่ได้คุณจะไม่ได้รับเพราะคุณไม่มีเหตุผลซึ่งเปรียบได้ดั่งภาชนะที่เอาไว้รองรับเงินครับดังนั้นครับเหตุผลที่คุณต้องการเงินจำนวนนั้นคืออะไรคุณจะเอาไปใช้ทำอะไรครับตอบกับตัวเองได้เลยครับผมให้เวลา30วินาทีครับเพราะน่าจะยากระดับหนึ่งเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างเดี๋ยวหลังจบจากเวิร์กช็อปตัวนี้นะครับแต่ผมจะทำตัวอย่างให้เอาละครับทีนี้หลายท่านก็เริ่มเห็นเหตุผลที่ต้องการใช้เงินหรือบางท่านก็รู้สึกว่าจริงๆเราก็ไม่ได้ต้องการเงินเยอะขนาดนั้น ตรงนี้แหละครับคือจุดที่สำคัญมากผมจะยกตัวอย่างนะครับสมมติผมกำหนดว่าผมอยากได้เงิน100,000,000,000โอ้มันดูเยอะมากใช่ไหมครับทีนี้มาที่คำถามที่2เหตุผลที่ผมต้องการใช้เงินจำนวนนั้นอ๋อผมไม่ได้เอามาใช้เพื่อตัวเองหรอกครับผมต้องการเอามาพัฒนาองค์กรเพราะองค์กรของเราเองกำลังยกระดับผู้คนด้วยความรู้และการศึกษายิ่งถ้าเรามีทรัพยากรในเรื่องของการเงินหมุนเวียนตรงนี้เยอะมากเท่าไหร่อำนาจในการสร้างโปรเจกต์อำนาจในการสร้างอิทธิพลให้กับสังคมมันก็มากขึ้นเท่านั้นดังนั้นเงินจำนวนนี้จึงสมเหตุสมผลสำหรับความต้องการนี้ครับแต่ครับถ้าผมตอบไม่ได้ว่าผมจะเอาเงิน100,000,000,000นั้นมาทำอะไร
คือถ้าผมเอามาซื้อบ้านราคาแสนล้านมันก็น่าจะแพงเกินไปผมก็จะไม่ดึงดูดเงินจำนวนนั้นเข้ามาเพราะผมไม่มีภาชนะที่เพียงพอหรือถ้าดึงดูดเข้ามาก็จะดึงดูดน้อยกว่าที่ต้องการโอเคนะครับทุกท่านนี่คือข้อที่2ทีนี้ข้อที่3ครับยากกว่าเดิมอีกครับคุณในตอนนี้พร้อมที่จะรับความมั่งคั่งนั้นจริงๆแล้วหรือยังครับเราไม่ได้พูดถึงเรื่องความต้องการเราไม่ได้พูดถึงความฝันเรากำลังพูดถึงตัวตนของท่านครับตัวตนของท่านในตอนนี้พร้อมรับเงินจำนวนนั้นจริงๆหรือยังครับผมเชื่อว่าทุกท่านรู้กันดีครับเรายังมีโอกาสเห็นคนจำนวนมากที่ความร่ำรวยไปทำลายตัวตนของเขาอาจจะทำให้เขาโลภอาจจะทำให้เขาสูญเสียความถ่อมตนเหตุผลสั้นๆครับเขาได้รับความมั่งคั่งมาในช่วงเวลาที่เขายังไม่พร้อมนั่นเองความจริงของโลกนี้คืออะไรรู้ไหมครับความมั่งคั่งคือสิ่งที่เราได้รับมาก็ต่อเมื่อเรารับผิดชอบบางอย่างยิ่งความมั่งคั่งนั้นเยอะมากเท่าไหร่แสดงว่าเราก็จะต้องรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างมากยิ่งขึ้นเท่านั้นยกตัวอย่างครับ CEO ผู้นำองค์กรขนาดใหญ่เขาเงินเดือนเยอะจริงไหมครับเขาได้ผลตอบแทนเยอะเพราะเขารับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างที่มันใหญ่และเยอะมากซึ่งคนธรรมดาอาจจะไม่สามารถรับผิดชอบได้ขนาดนั้นแต่เพราะผู้นำเหล่านี้เขาพัฒนาตัวเองเขามีความสามารถในการรับผิดชอบสิ่งเหล่านี้ได้เขาก็เลยได้รับความมั่งคั่งเข้ามาแต่หากเกิดความย้อนแย้งครับหากอยู่ดีๆเขาได้รับความมั่งคั่งจำนวนนั้นแต่ความรับผิดชอบไม่ได้เยอะตามความมั่งคั่งนั้นจะกลายเป็นปีศาจทันทีดังนั้นย้ำอีกครั้งครับคุณผู้ฟังในตอนนี้พร้อมที่จะรับความมั่งคั่งนั้นแล้วจริงๆหรือยังครับผมตอบไม่ได้มีแค่คุณผู้ฟังที่ตอบได้ครับทีนี้เอาเคล็ดลับจากส่วนแรกในหนังสือมาทำให้แล้วกันนะครับยิ่งเราปรารถนาดีต่อผู้อื่นการดึงดูดนั้นมันจะยิ่งทวีคูณมากขึ้นยิ่งเหตุผลของความมั่งคั่งถูกสร้างมาเพื่อผู้อื่นสังคมหรือนอกเหนือจากตัวท่านเองมากเท่าไหร่พลังของการดึงดูดจะยิ่งมหาศาลมากขึ้นเท่านั้นดังนั้นอย่าลืมเตรียมเหตุผลในการสร้างความมั่งคั่งเพื่อผู้อื่นไว้ด้วยนะครับหรือดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาเพื่อที่จะส่งต่อประโยชน์บางอย่างให้กับผู้อื่นสิ่งนี้สำคัญมากครับมันคือการเปลี่ยนพลังงานทีนี้เรามาดูส่วนที่3ครับการทำงานก็เป็นอีกหนึ่งในรูปแบบการส่งต่อพลังงานนะครับยกตัวอย่างแล้วกันครับอย่างคุณชิโร่ที่ทำซูชิเก่งๆทุกชิ้นที่เขาปั้นขึ้นมาล้วนมีจิตวิญญาณของเขาอยู่จริงไม่จริงครับและด้วยเหตุนี้ครับเขาเลยกลายเป็นนักทำซูชิที่ทุกคนต่างอยากลิ้มลองสักครั้งในชีวิตซูชิที่เขาทำอร่อยที่สุดในโลกหรือเปล่าไม่รู้ครับและมันก็แล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนแต่สิ่งที่เรารู้แน่ๆคือซูชิที่เขาทำมันมีจิตวิญญาณและมันเป็นพลังงานที่ทำให้ทุกคนอยากจะถูกดึงดูดไปลิ้มลองงานทุกงานล้วนมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่พอดแคสต์นี้แล้วกันครับง่ายดีคุณผู้ฟังดูคลิปนี้อยู่ทุกท่านรับรู้ได้ถึงพลังงานจากทั้งตัวผมจากทั้งอีดิเตอร์จากทั้งผู้ร่วมงานที่พยายามสร้างผลงานให้เกิดขึ้นและพลังงานเหล่านั้นทำให้ท่านรู้สึกหรือเหมือนโดนดึงดูดด้วยภวังค์บางอย่างซึ่งเราก็อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้และบางทีเราก็อาจไม่จำเป็นต้องอธิบายขนาดนั้นด้วยครับแต่เพราะมันมีพลังงานผ่านผลงานของคลิปนี้ท่านเลยสามารถดูมาได้จนถึงตอนนี้แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับงานที่ท่านกำลังทำอยู่ท่านกำลังส่งพลังงานอะไรไปให้กับผลงานเหล่านั้นครับ
บางท่านเป็น First Jobber บางท่านเป็น Manager เป็น Director เป็น Chief เป็น Board ท่านล้วนต้องสร้างผลงานบางอย่างอยู่แล้วถูกต้องไหมครับแต่ทัศนคติที่เรามีต่องานนั่นแหละครับคือตัวกำหนดว่าผลงานของเราจะสร้างผลลัพธ์ที่ดีหรือตรงกันข้ามดังนั้นประโยคสั้นๆนะครับถ้าทำงานแบบขอไปทีคนที่ขาดทุนมากที่สุดไม่ใช่องค์กรไม่ใช่ลูกค้าแต่คือตัวเราเพราะเรากำลังลดทอนพลังงานของตนเองกฎทองของการทำงานหรือการสร้างธุรกิจก็คือคุณจะต้องเป็นผู้ให้วงเล็บพลังงานที่ดีก่อนหากคุณผู้ฟังทำธุรกิจเหตุผลของธุรกิจคุณคืออะไรครับธุรกิจของคุณทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นอย่างไรหากคุณผู้ฟังเป็นคนทำงานงานที่ท่านทำอยู่มีอิทธิพลด้านบวกต่อสังคมอย่างไรใครคือคนที่ได้รับประโยชน์จากงานที่ท่านทำดังนั้นตรงนี้แหละครับคือการส่งมอบพลังงานผ่านผลงานเมื่อเรานำเสนอพลังงานหรือความรักที่แท้จริงพลังงานของเราก็จะสูงมากยิ่งขึ้นและเราจะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเมื่อมีใครสักคนรู้สึกดีหรือซาบซึ้งใจเพราะเราจะได้รับพลังงานมากกว่าที่ส่งมอบไปซะอีกครับหากผมอธิบายถึงประสบการณ์ตัวผมน่าจะทำให้ทุกท่านเข้าใจทุกท่านครับงานของผมก็คือการเปิดกล้องนั่งโต๊ะพูดออกไมค์ออกกล้องแล้วก็เตรียมเนื้อหาไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยครับแต่สิ่งที่ผมส่งให้มากกว่าผลงานซะอีกคือพลังงานและผลลัพธ์ที่ผมได้รับโดยที่แทบไม่ได้คาดหวังเลยก็คือผมได้รับพลังงานที่ดีจากทุกท่านผ่านคำชมผ่านพลังงานจากอภิจิตของท่านผ่านการอุดหนุนสินค้าผ่านการอุดหนุนบริการที่ท่านซื้อจาก The Library Learn ผมได้รับพลังงานบางอย่างกลับมาซึ่งทั้งหมดก็เกิดขึ้นจากการที่พวกเราอยากส่งมอบบางอย่างให้กับทุกท่านก่อนเราเลยคอนเน็กเราเลยเชื่อใจกันเห็นภาพนะครับดังนั้นผมถามประโยคนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับและผมอยากให้ทุกท่านตอบกับตัวเองคำตอบที่มันผุดขึ้นมานั่นแหละครับเป็นคำตอบที่แท้จริงเตรียมตัวดีๆนะครับงานที่คุณกำลังทำอยู่ทำให้โลกนี้ดีขึ้นอย่างไรบ้างครับตอบได้เลยครับเยี่ยมครับและผมเชื่อเลยครับว่าคำตอบนั้นล้วนเป็นพลังงานที่สูงท่านได้ยกระดับพลังงานของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจบเฟสที่3ครับต่อไปเฟสสุดท้ายเป็นเฟสที่ท้าทายมากที่สุดความสัมพันธ์ ผมเชื่อครับว่าเราอยากจะมีความสุขในด้านความสัมพันธ์เราคงไม่อยากจะดึงดูดคนที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตแต่บางครั้งชีวิตก็ไม่ได้ทำให้เราสมปรารถนาไปเสียทุกเรื่องบางครั้งชีวิตท่านอาจจะส่งคนท็อกซิกมาให้เราและเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องรับมืออย่างไรต่อจากนี้คุณผู้ฟังจะใช้เคล็ดลับกลเม็ดจากการดึงดูดนี่แหละครับยกระดับชีวิตความสัมพันธ์ของท่านในพาร์ทนี้เราจะได้ส่งของขวัญให้กับคนที่เราไม่ชอบครับก่อนอื่นเลย ผมอยากให้คุณผู้ฟังนึกถึงใครก็ได้ที่คุณไม่ชอบคุณรู้สึกอึดอัดที่จะอยู่กับเขาไม่อยากอยู่ใกล้เลยนึกถึงเขาได้เลยครับนึกถึงคนคนนั้นได้เลยครับคนที่ท่านเกลียดนั่นแหละครับนึกออกมาได้เลยครับเอาล่ะครับพอเรานึกถึงคนที่เราไม่ชอบแล้วต่อไปลองนึกถึงคนที่เราชอบดูบ้างครับคนที่เรารักคนที่เราปรารถนาดีอยากให้เขามีความสุขคนนั้นคือใครครับนึกออกแล้วนะครับ
ทีนี้เรามาดูทฤษฎีกัน ไม่ว่าในชีวิตของเราท่านจะเจอใครมาบ้างก็ตามนะครับทุกตัวละครล้วนจำเป็นกับชีวิตของเราและที่สำคัญมากที่สุดซึ่งเราเหมือนจะเข้าใจแต่จริงๆเราก็ไม่เข้าใจเราควบคุมใครไม่ได้ทั้งนั้นครับครับเราควบคุมใครไม่ได้เลยไม่ว่าท่านจะมีอำนาจใหญ่ขนาดไหนท่านก็ควบคุมได้แค่พฤติกรรมแต่ถ้าเรื่องเจตจำนงท่านไปควบคุมอะไรไม่ได้เลยดังนั้นส่วนที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เราเป็นคนที่มีพลังงานที่สูงในด้านความสัมพันธ์จงรู้จักแยกแยะธุระของผู้อื่นครับอันนี้เป็นหนึ่งในทฤษฎีของกล้าที่จะถูกเกลียดการแยกแยะธุระของผู้อื่นก็คือทุกๆครั้งเวลาเราปฏิสัมพันธ์กับใครแล้วหากเรารู้สึกอยากจะไปควบคุมอยากจะไปชี้แนะสั่งสอนให้เขาทำบางอย่างจงพึงระลึกให้ดีครับว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นใครเป็นคนต้องรับยกตัวอย่างแล้วกันครับสมมุติว่าผมมีลูกนะครับแล้วลูกผมไม่ตั้งใจเรียนเลยในฐานะที่ผมเป็นพ่อผมก็อยากจะเคี่ยวเข็นอยากจะบังคับให้ลูกตั้งใจเรียนถูกต้องไหมครับแต่สุดท้ายถ้าผมมันนึกอีกแบบหนึ่งหากลูกผมไม่ตั้งใจเรียนจริงๆใครกันแน่ที่ต้องรับผลลัพธ์ไม่ใช่ตัวผมครับตัวลูกเองดังนั้นผมก็ไม่มีสิทธิไปบังคับเขาเพราะผมไม่ใช่คนที่จะต้องไปรับผลลัพธ์สิ่งที่ผมพอจะทำได้ก็คือชี้นำและทำให้เขารู้สึกว่าผมพร้อมที่จะสนับสนุนเขาเสมอหากเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาก็มาปรึกษาผมได้ทุกเมื่อนั่นต่างหากคือสิ่งที่พ่อที่ดีควรจะทำแต่ถ้าผมไปบังคับไปขู่เข็นเขาอาจจะทำครับหรือถ้าแย่หน่อยเขาก็อาจจะต่อต้านแล้วก็ไม่คุยกับผมเลยและความผิดจริงๆก็คือจากการที่ตัวผมแยกแยะธุระไม่เป็นเราเหมือนจะเข้าใจสิ่งนี้ครับแต่หลายครั้งเราก็ไม่เข้าใจในด้านความสัมพันธ์คู่รักแล้วกันครับเราอยากจะให้คนที่เรารักทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งแฟนเราเปลี่ยนไปเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วเราลืมนึกไปว่าคนที่จะต้องรับผลลัพธ์จริงๆก็คือเจ้าตัวไม่ใช่เราและถ้าเราเข้าใจแบบนี้ครับเราจะเปลี่ยนจากคนที่มีความเป็นเผด็จการอยากบังคับไปเป็นความเข้าใจแล้วก็คอยซัพพอร์ตเขาเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เขาไม่ตัดสินเขาเพียงแค่ทัศนคติของการแยกแยะธุระนะครับและเมื่อเราทำแบบนี้ได้เราจะมีความสุขขึ้นมหาศาลพลังงานของเราก็จะสูงขึ้นตามเราก็จะดึงดูดผลลัพธ์ความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาง่ายนิดเดียวเองจริงไหมครับดังนั้นเราทุกคนมีความรู้สึกรักอยู่ในตัวจงรักพวกเขาอย่าดำเนินชีพด้านความสัมพันธ์ด้วยความเกลียดชังและการแก่งแย่งเพราะสุดท้ายคนที่รับผลลัพธ์ที่เลวร้ายคือตัวเราเองจงรักครับเอาละครับทีนี้ทุกท่านยังจำสิ่งที่ผมให้นึกถึงตอนแรกได้ไหมครับคนที่เราไม่ชอบกับคนที่เรารักเอาโจทย์นี้ก่อนครับผมว่ามันยากดีคนที่เราไม่ชอบขอให้คนคนนั้นผุดขึ้นมาตรงหน้าของท่านเลยครับคนที่ท่านไม่ชอบคนที่ท่านอึดอัดคนที่ท่านเกลียดนี่จะเป็นโจทย์ที่ยากที่สุดคือการมอบความรักให้เขาครับจงขอบคุณคนที่เราไม่ชอบหรือรู้สึกให้อภัยไม่ได้เพราะแบบนี้นะครับเพื่อที่คุณจะได้ยกระดับพลังงานอย่างทวีคูณผมเข้าใจครับสำหรับบางท่านการให้อภัยคนที่เราไม่ชอบการส่งความรักให้เขามันยากมากเลยมันทำใจยากมากแต่ครับยิ่งโจทย์ยากรางวัลก็จะยิ่งใหญ่ผมเลยให้ทุกท่านทำโจทย์นี้ก่อนกระบวนการที่หนึ่งคนที่คุณไม่ชอบเขาคนนั้นครับลองมองดูดีๆหน่อยครับอะไรคือสิ่งที่คุณรู้สึกเห็นใจในตัวเขาได้บ้างครับคนคนนี้เขาวิพากษ์วิจารณ์เราตลอดเลยแต่คิดไปคิดมา
เขาก็ดูไม่ค่อยมีคนสนใจเขาโดนนินทาบ่อยมากเลยเราเองก็เห็นใจเขาเรื่องนี้แฮะอะไรที่คุณสามารถเห็นใจในตัวคนนั้นได้บ้างครับกระบวนการที่สองคนคนนั้นคนที่คุณไม่ชอบลองดูดีๆหน่อยครับคุณได้เรียนรู้อะไรจากเขาบ้างครับเขาสอนอะไรคุณได้บ้างครับกระบวนการที่สามคุณจะส่งมอบความปรารถนาดีในเรื่องอะไรให้กับเขาครับอวยพรเขาได้เลยครับกระบวนการนี้สำคัญมากนะครับ เมื่อท่านสามารถส่งมอบพลังงานที่ดีให้กับคนบางคนโดยเฉพาะคนที่ท่านไม่ชอบคนที่ได้รับประโยชน์ที่สุดไม่ใช่เขาครับตัวท่านเองซึ่งหากให้ผมอธิบายชัดเจนมากที่สุดผมคงจะขอนำคำกล่าวขององค์เยซูสมาให้นะครับจงรักศัตรูของท่านหากท่านทำดีกับคนที่ชอบท่านหรือคนที่ดีกับท่านท่านจะได้รับอะไรเพราะคนชั่วก็ทำแบบนั้นเหมือนกันดังนั้นจงรักผู้คนครับไม่ว่าเขาจะเป็นใคร เพราะทุกคนล้วนทำเต็มที่แล้วในทรัพยากรที่พวกเขามีนั่นเอง และถ้าคุณผู้ฟังเข้าใจสิ่งนี้ชีวิตความสัมพันธ์ของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกเลย จบครับในเรื่องของถอดรหัสลับดึงดูดพลังสุขทั้งหมดนี้คือกระบวนการที่เราใช้จิตรู้สำนึกตามโมเดลภูเขาน้ำแข็งดึงดูดสิ่งที่เราต้องการมาและอีกรอบหนึ่งนะครับหากคุณผู้ฟังต้องการกลับมาเชื่อมโยงกับระดับจิตใต้สำนึกบางทีมันอาจจะมี critical faculty barrier ที่มันหนากำลังกั้นอยู่และการที่จะปลดปล่อยตรงนั้นได้ท่านจะต้องเข้ากระบวนการครับทุกท่านสามารถดูได้ใน Premium Content นะครับจะสมัครเดือนเดียวและยกเลิกเลยก็ได้ครับเพราะทั้งหมดนั้นที่เราทำมาก็เพื่อที่จะยกระดับชีวิตของทุกท่านและผมเชื่อครับว่าทุกท่านได้รับพลังงานเหล่านี้ไปจาก The Library Learn และเช่นเคยครับในวันนี้สนุกมากสำหรับกฎแรงดึงดูดได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยูวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ